And the next is about formulation about APPS. Because APPS is very easy to penetration to absorb to cells, and very easy to increase the vitamin C level in cells. But it is the stability is some of a problem because this material is only can soluble to water, but just put into the water under the 40 degrees Celsius 6 months, it will be decomposed. So this black spot, this is just a water solution. So about half year, almost nothing. So, but if you can add 1,2-pentandial or hexandial, its stability will be increased. So, according to formulation, this stability is can increase. ครับก็จริงๆ APPS เนี่ยมันเป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าประเด็นคือว่า stability ของมันเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะไม่ดีมากถ้าเกิดว่าละลายน้ำในธรรมดาแล้วแต่บางครั้งพอเก็บไว้เป็นระยะเวลา24สัปดาห์เนี่ยสังเกตดูถ้าละลายน้ำธรรมดาเนี่ยตัวคอนเทนต์ของมันเนี่ยแทบจะไม่เหลือละเหลือน้อยเหลือประมาณสัก 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไปคิดแล้วก็กลับมาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใส่ตัวช่วยในการทำละลายเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าตามใน data ของเขาเนี่ยการใส่ 1,2-pentandial หรือว่า 1,2-hexandial เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำละลายนะครับพอใส่เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยคงประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ remaining ของตัว APPS เนี่ยดีขึ้นอยู่ในสูตรได้นานขึ้น This is a test for also under the same condition, just 40 degree or 25 degree or 5 degree Celsius, and formulation just a little bit difference. One is just a water solution, one is the glycerol and BG, 1,3-BG, and this one is the 1,2-hexandiol. So in case of 5 degree Celsius, it's any formulation is stable, but please see 40 degree. In this case, just soluble to water, aqueous solution. In this case, the stability is very poor. But if add 1,2-hexandiol formulation number 02003, in this case, the stability is a big difference. So if you make lotion, this kind of formulation we recommend to add 1,2-hexandiol. ครับก็อย่างคอนเฟิร์มจากสิ่งที่บอกไปเมื่อกี้เพิ่มเติมนะครับเขาก็มีการทำเทสด้วยกัน3สูตรด้วยกันแล้ว3สูตรเก็บที่สถานะเก็บที่อุณหภูมิ5องศา25องศาแล้วก็40องศานะครับพบว่าในสูตรที่ประกอบไปด้วยน้ำธรรมดาเนี่ยไปเร็วสุดนะครับคอนเทนต์ของ APPS แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นใส่พวกกลีเซอรอลนะครับก็ช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ถ้าจะดีที่สุดเลยเนี่ยต้องใส่ตัวทำละลายเช่น1,2 hexandial หรือว่า1,2 pentandial นะครับจริงๆมันมีเหตุมีผลของมันอยู่นะครับเพราะว่าปกติแล้ว APPS เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของอย่างที่บอกไปมัน modify มาจาก Ascomate-C เสร็จแล้วก็ใส่ตัวปามิเตตเข้าไปนะครับทีนี้พอ APPS เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยมันโดนไฮดรอลิซิสออกไปเนี่ยมันจะมีอนุภาคผมจำไม่ได้มันจะมีโซเดียมฟอสเฟตหรืออะไรที่ออกมาอยู่แล้วตัวเนี้ยมันละลายน้ำได้ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องใส่ตัวทำละลายไปเพิ่มทำให้มันสามารถละลายได้มากขึ้นเพื่อคงสภาพของ APPS ได้อยู่ And the most unstable area is palmitate area. So APPS is only soluble to water, but so after soluble to water, itself will be hydrolyzed. So 6 palmitate will released. So this will be start to broken. But this 1,2-hexandiol, this material in this case, stability will be increased. So this data is also effect of a diol, because one is a hexandiol or pentandiol. It is
increase the stability. And another purpose is if the APPS was broken, palmitate will released. So if palmitate released to the water, at the time palmitate looks like some to sedimentate. But 1,2-hexandiol soluble to a palmitate. So 1,2-hexandiol can protect the sedimentation. ครับสรุปสั้นๆครับเลือกใช้ 1,2-pentandial หรือว่า 1,2-hexandial นะครับเป็นตัวช่วยเพิ่ม stability ถ้าเราต้องการให้ APPS มันอยู่ในสูตรที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยเนี่ยให้มันคงตัวอยู่ได้นานควรเลือกใช้ตัว co-soluble ช่วยด้วยครับ So this lotion, in case of a lotion, so please take care about this hexandiol or pentandiol. But in case of a cream, if palmitate can line to oil phase, its stability is very good. So this is a 40 degrees Celsius 6 months, but almost remaining more than 80%. So because palmitate go to oil phase. In this case, they are protected from water, so no occurs a hydrolyzed situation. So stability of APPS is increased. So this example, all of cream is a very good stability. ก็จากสูตรเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างที่คือเขาพยายามจะบอกและเนื่องจากว่าตัว APPS เนี่ยมันมีส่วนประกอบของปาร์มิเตตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนที่มันเป็นชอบออยล์เนี่ยสักส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าในตำรับเองมีส่วนประกอบของพวกออยล์หรือพวกแว็กซ์ค่อนข้างเยอะอยู่จากในสูตรเนี่ยออยล์แว็กซ์นี่เฟตน้ำมันนี่เยอะเหมือนกันนะครับประมาณเกือบ 50% ก็สรุปว่ามันจะทำให้ stability ดีขึ้นSo today I bring some of a sample of APC 02001 in here. So this sample is also very stable, and already some Japanese cosmetic company use this basic structure make finished products and sales in Japan. แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยตัวอย่างตามสูตรในนี้นะครับเขาได้เตรียมมาอยู่ทางโต๊ะทางฝั่งขวามือของคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับเผื่อถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะไปลองใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับก็จะได้ดูว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไงสูตรก็จะค่อนข้างมีออยล์ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสูตรที่ทางคุณยามาสกิซังบอกว่ามีแบรนด์ดังของญี่ปุ่นฟอร์มูเลตตามสูตรไกด์พวกนี้อยู่แล้วครับ And but this is cream, but please take care. If palmitate cannot go to the oil phase, only still remain in the water phase. At the time, the stability is very poor. So point is palmitate must be put into the oil phase. This is very important. So APPS, if I make emulsion of APPS at the time, APPS is in surface of oil phase and water phase, and then palmitate go to the oil phase. Otherwise, if only in water phase, APPS is very weak. ครับก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาพยายามจะบอกว่าถ้า APPS เนี่ยมัน formulate ในสูตรที่มันมีน้ำเป็นส่วนประกอบเพียงอย่างเดียวเนี่ยstability ของสูตรมันก็ stability ของสูตรมันอาจจะดีแต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์ APPS ที่เหลืออยู่ในผลิตภัณฑ์อาจจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตำรับอะไรก็ตามที่เรามี oil phase เราสามารถ add oil phase เข้าไปเยอะแล้วช่วย protect ตัว APPS ได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ content ของ APPS เหลืออยู่ในสูตรค่อนข้างเยอะครับทำให้ stability แล้วก็ประสิทธิภาพของมันดีAnd this one is nano emulsion, and so this one use basically use this nano emulsion formulation. So looks like just a lotion, but actually this is emulsion, and their stability is better than water solution because they also containing a squalane here, and APPS is in the surface of
water phase and oil phase. So it is protected by hydrolysis. So stability is increased. And this one also, this structure also, some Japanese cosmetic company use their own products in Japan. สูตรที่เห็นนี่ก็จะเป็นสูตรในการผลิตกลุ่มพวกนาโนอิมัลชันนะครับแล้วก็สังเกตตัวอย่างจะมีอยู่ที่โต๊ะเหมือนกันนะครับมันจะออกลักษณะเป็นน้ำใสๆแต่จริงๆแล้วมันคืออิมัลชันนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาบอกคือว่าเขาใช้ตัวสควอเลนนะครับแล้วก็อิมัลซิฟายเออร์ข้างบน2ตัวเนี่ยเป็นตัวหุ้มถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็นช่วยหุ้มตัวปามิเตตเอาไว้ทำให้ stability ของมันดีขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือว่าแบรนด์ที่สูตร Guide Formulation ที่เขานำมาเสนอเนี่ยมันเป็นสูตรที่มีอยู่จริงแล้วก็แบรนด์ในประเทศญี่ปุ่นเอาไปใช้อยู่แล้วนะครับ So point is just emulsion size is very small, 50 to 70 nanometer. So looks like semi-transparency. So we don't feel it is emulsion, but actually it is emulsion. แล้วก็ตัว particle size ของ droplet ข้างในมันเนี่ยเล็กมากนะครับประมาณ55นาโนเมตรเขาเรียกว่ามันเป็น nano emulsion แต่ว่ามันเหมือนไม่ใช่ emulsion แต่จริงๆมันคือ emulsion นะครับ stability ดีครับ So in case of APPS, one is this is also come from Ascomate-C. So pH must be higher, not below the 6, so must be higher than 7. And also increase their stability. Please use 1,2-hexandial or 1,2-pentandial. And in this case, our recommended dosage is just a maximum 1%. So not like Ascomate-C, such a recrystallization will be not occur. So just please take care about stability. So pH and emulsion system is important for this formulation. And last one is if raw material which containing phosphatase. In this case, phosphatase will broken P2 position to release cut the phosphate, change to a vitamin C. So please don't use example placenta extract or some of xanthan gum which containing phosphatase. So please don't use a food grade. Please choose a cosmetic grade. โอเคครับอันนี้ก็เป็นโน้ตในเรื่องของการตั้งสูตรนะครับอย่างแรกเลยคือคอนเซปต์ของตัว APPS เนี่ยสตรัคเจอร์มันมีความคล้ายกับ Ascomate-C แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันมีความคล้ายคลึงหรือมีความน่าจะเป็นที่จะโดนไฮโดรไลซิสได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้า pH ของ Final Formulation เนี่ยมันต่ำกว่า6หรือว่ามีความใกล้เคียงในการเป็นกรดมากเนี่ยตัวฟอสเฟตหมู่ฟอสเฟตก็จะโดนไฮโดรไลซ์ได้ง่าย stability ก็จะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นfinal pH เนี่ยควรจะเกิน7ขึ้นไปแล้วเก็บให้ได้ประมาณ 7.5 ถึง 8.5 อันนี้คือ key concept อย่างแรกนะครับอย่างที่2คือถ้าเกิดเราต้องการจะให้ stability หรือว่า content ของ APPS เนี่ยเหลืออยู่ในสูตรได้นานเนี่ยเราควรจะต้องใส่ตัวช่วยทำละลายไปเพิ่มนะครับเช่นตัว1,2 Hexandial หรือว่า1,2 pentandial นะครับแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับคือพอ APPS มันโดนไฮโดรไลซิสไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะมีอนุภาคของโซเดียมปามิเตตเนี่ยหลุดลอยออกมามันมีนะครับเพราะมันมีเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการ recrystallization ได้ทางแก้ก็คือต้องใส่ตัวช่วยทำละลายเข้าไปที่อย่างที่บอกก็คือ1,2 Hexandial หรือว่า1,2 pentandial นะครับส่วนในเรื่องสุดท้ายนะครับคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยคือถ้าเรามีการใส่สารสกัดจากสิ่งมีชีวิตที่มีโอกาสคอนเทนพวกฟอสฟาเตสเช่นสารสกัดจากรกม้าหรือว่ารกปลาหรือว่าไข่ปลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสที่มันจะประกอบไปด้วยเอนไซม์ฟอสฟาเตสมีสูงนะครับทำให้ stability ของสูตรอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งตัวแซนแทนกัมเองเนี่ยแซนแทนกัมที่โชเดนโกเขาลองไปเทสมาดูเนี่ยควรจะเลือกแซนแทนกัมที่เป็นเกรด
เครื่องสำอางนะครับถ้าเป็นเกรดอาหารบางตัวไม่สามารถใช้ได้เพราะสารกันมันมาจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับในบางซีรีส์บางยี่ห้อบางเวอร์ชันมันอาจจะมีเอนไซม์ฟอสฟาเตสประกอบมาอยู่ด้วย